สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำชิฟฟ่อนมงคลค่ะสูตรชิฟฟ่อนเนื้อนุ่มสีแดงสอดไส้ด้วยฝอยทองและตกแต่งด้วยฝอยทองด้านบนต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงนี้ค่ะหากใครกำลังมองหาขนมสำหรับเทศกาลตรุษจีนก็ลองทำเค้กชิฟฟ่อนมงคลสูตรนี้ดูนะคะเริ่มแรกเราก็มาแยกไข่ก่อนค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวค่ะแนะนำให้ใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะเค้กจะได้ไม่คาวค่ะเสร็จแล้วเรามาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงตามด้วยนมสดและน้ำมันค่ะจะใช้เป็นน้ำมันพืชนะคะเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำมันคาโนล่าน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันมะพร้าวก็ได้ค่ะจากนั้นใส่กลิ่นสตรอเบอรี่หรือกลิ่นวานิลาตามด้วยสีผสมอาหารสีแดงสดแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนจนเข้ากันดีต่อไปใส่แป้งค่ะร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมค่ะร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปจนกระทั่งหมดผงแป้งจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วเมื่อเข้ากันดีแล้วก็พักไว้ก่อนต่อไปเรามาตีไข่ขาวค่ะเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้ค่ะจากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปแจ็คแบ่งใส่น้ำตาลทราย3ครั้งค่ะแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 15-20 วินับในใจเอาก็ได้ค่ะจากนั้นก็ตีต่อจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลตั้งยอดปานกลางปลายงองุ้มประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเสร็จแล้วตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30 วิเพื่อตัดอากาศค่ะนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะโดยตักแบ่งมาผสม3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้คนตะล่อมด้วยความเบามือคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเบามือจะทำด้วยตะกร้อมือหรือไม้พายก็แล้วแต่ความถนัดเลยค่ะหรือจะใช้ทั้ง2อย่างก็ไม่ว่ากันค่ะเสร็จแล้วก็นำไปตักใส่ถ้วยค่ะถ้วยที่ใช้เป็นถ้วยกระทงทรงทิวลิปวัดจากก้นขนาด5เซนสูงประมาณ8เซนค่ะตักด้วยสกู๊ปไอติมขนาด5เซนแต่ละถ้วยจะตัก2สกู๊ปค่ะจากนั้นค่ะเมื่อตักจนครบแล้วเราก็จะใส่ฝอยทองลงไปใส่ฝอยทองลงไปปริมาณมากน้อยตามที่ชอบเลยค่ะใส่จนครบทุกถ้วยเลยนะคะสูตรนี้ทำออกมาได้ทั้งหมด6ถ้วยค่ะเมื่อใส่ฝอยทองจนครบทุกถ้วยแล้วให้เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศค่ะจากนั้นตักส่วนผสมใส่ลงไปถ้วยละ1สกู๊ปค่ะส่วนผสมก็จะหมดพอดีจากนั้นเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะแจ็คอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมแจ็ควางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ25นาทีค่ะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละท่านที่ใช้ด้วยนะคะเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกมากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเสร็จตัวจากนั้นแจ็คยกออกจากถ้วยแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นบนตะแกรงค่ะเมื่อเค้กเย็นแล้วเราก็มาตกแต่งด้านบนด้วยฝอยทองค่ะใส่ฝอยทองลงไปมากน้อยตามที่ต้องการแนะนำให้ใส่เยอะๆจะได้ดูน่าทานจากนั้นแปะแผ่นทองสำหรับปะขนมเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะชิฟฟ่อนมงคลของเราทำง่ายมากๆเลยค่ะเนื้อเค้กจะมีความนุ่มหอมเมื่อเปิดกระดาษออกมาก็จะหอมมากๆเลยค่ะเนื้อเค้กนุ่มมากๆค่ะวันนี้แจ็คทำเป็นรสสตรอเบอรี่เพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นรสวานิลาก็ได้ค่ะลองฉีกเนื้อเค้กออกมาก็จะเจอฝอยทองที่เราใส่ไว้ด้านในแจ็คทดลองนำไปใส่กล่องขนาด 12.7 คูณ 14 คูณ 6.3 เซนก็จะใส่ได้4ชิ้นพอดีแต่น้องก็จะแน่นๆหน่อยแต่เมื่อเราปิดกล่องก็สามารถปิดกล่องได้พอดีค่ะปิดกล่องแล้วก็แปะสติกเกอร์ภาษาจีนด้านบนชิฟฟ่อนมงคลของเราก็พร้อมขายแล้วค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ